เป็นน้ำอันตรายขนาดเลยเขาบอกว่านเกลือเขาอันตรายสุดๆเลยมีว่าพี่มันเออมีมางานเป็นพายุน้ำแข็งขอบพี่น้องน้ำโมเมนต์โนนะอันนี้ที่เป็นน้ำแข็งไล่ขาดต้องรถมาบุญบ้านเลยรถเกือบลงคลองละลายที่สุดเลยพี่น้องเที่ยววานเกี่ยวทางโอ้ยพี่น้องเลยถ้าไปดูทางเด้อจะลายโอ้ my god เลยเนาะพี่น้องเนาะน้ำแข็งเต็มเบิดเลยน้ำแข็งด้วยนี่นะพี่น้องโอ้ยหิมะนะว่าเป็นหิมะนะน้ำแข็งพี่น้องน้ำแข็งพายุน้ำแข็งเข้าตั้งแต่เมื่อคืนนี้เบิ่งเด้อน้ำแข็งล้วนๆเลยแหละพี่น้องอันตรายที่สุดในโลกเลยที่เบิ่งขึ้นมาขึ้นหน่อยเด้อมีสิกลับบ้านได้บ่นี่พี่น้องเอ้ยเด้อน้ำแข็งล้วนๆเลยละโอ้เขาบอกว่านเกลือเลยพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องตอนนี้มัน2 โมงไหม3 โมงสิหอดเงินตรงนี้3 โมงแน่เลยเราไปเบิ่งมันครับวันนี้หันฟีซิ่งไอกับฝนมาลงมาเจอกันแล้วเป็นไอพี่น้องอันตรายที่สุดในโลกเลยอันหิมะล้วนๆมันว่าอันตรายเลยน้องอันนี้มันเป็นน้ำแข็งฝนถือกับน้ำหิมะแล้วกลายเป็นน้ำแข็งนะก็ถือกำลงความร้อนเข้าไปอีกมันกลายเป็นน้ำแข็งทีเลยต้องน้องเด้อนี่เด้อเพราะว่าการเป็นอยู่ต่างประเทศมันจะเป็นสิเราพี่น้องมันบุกคือบ้านเขาได้ทางเดียวเนี่ยอันตรายป่ะจะเห็นหอยรถเขาเจ้าป่ะซื้อก็ได้รถเพิ่นขนทั้งวันวันเบื่อเลยมือเศร้านี่กระแลนไว้ลงคลองแบบแลนซ่าเศร้านี่แลนแต่10 นึงไว้บ้วนน้ำแข็ง
โบมานเกลือเลยพี่น้องละลายในสุดในโลกขับรถกับระมัดระวังนะพี่น้องเด้อไม่มานะฝนหยุดแล้วโอเคอยู่ตกเมื่อวานนี่พี่น้องเป็นไอ้ดีมากผสมความร้อนบวกเส้นน้ำกลายเป็นน้ำแข็งทันทีเลยโรงเรียนก็เขาปิดได้ไหมเนี่ยเรียนเด็กน้อยคนไปได้เรียนเขาโตมาตั้งแต่เขาแท็กมาบอกให้เศร้าเอาไปเบิ่งกันพี่น้องเลยเบิ่งทางซอยกันเด้อประมาณ2 อินตัวนี้นี่ไอ้นี่เห็นป่ะประมาณ2 อินกองหนาของไอ้กองหนาของน้ำแข็ง เด้อนี่คือวิสคอนซินอยู่พี่น้องเด้อรัฐวิสคอนซินพี่น้องอันนี้เจอพายุน้ำแข็ง
เ